สวัสดีครับกลับมาพบกับช่วงของ Photo Tips โดยอาจารย์ไทยแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพน้ำตกครับคือปกติเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยครับแล้วเราเจอน้ำตกเนี่ยสิ่งแรกที่บุคคลทั่วไปจะถ่ายก็คือยกกล้องแล้วก็ถ่ายเลยการใช้ยกกล้องถ่ายเลยเนี่ยแน่นอนครับกล้องก็จะเปิดสปีดที่ค่อนข้างเร็วนะครับเพราะมันเป็นเนื่องจากเราใช้มือถ่ายนะครับเพราะพอถ่ายภาพที่เป็นสปีดค่อนข้างเร็วเนี่ยมันก็จะเห็นน้ำตกเนี่ยออกมาเป็นเม็ดๆนะครับมันกึ่ง stop action น้ำตกก็จะออกมาเป็นเม็ดนะครับไม่เป็นสายแล้วก็ดูค่อนข้างแข็งนะครับดูภาพน้ำตกแล้วไม่ค่อยสวยนะครับสังเกตไหมครับเวลาเราไปดูภาพอสท.หรือภาพที่สวยๆงามๆของน้ำตกเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำตกเนี่ยมันเป็นเส้นฟุ้งเบลอนะครับดูแล้วเหมือนกับมีอาการเคลื่อนไหวมือโปรเขาถ่ายกันแบบนั้นทีนี้จริงๆแล้วไม่ยากในแง่ของมือสมัครเล่นอย่างพวกเรานะครับวิธีการถ่ายก็ง่ายๆเพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะต้องมีขาตั้งกล้องพกไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าถ่ายน้ำตกให้ฟุ้งเบลอเนี่ยไม่มีขาตั้งกล้องเนี่ยโอกาสถ่ายยากมากนะครับเพราะฉะนั้นขาตั้งกล้องต้องพกติดตัวพอขาตั้งกล้องพกติดตัวเสร็จปั๊บพอเราเห็นน้ำตกมาอยู่ตรงเบื้องหน้าเราแล้วเริ่มต้นเราก็อาจจะต้องเซตที่โหมดของกล้องโดยการเซตเป็น S นะครับหรือโหมด Shutter Speed นะครับกล้องบางรุ่นอาจจะเป็นโหมดทีวีก็แล้วแต่นะครับเป็นโหมดเดียวกันนะครับพอเปลี่ยนเป็นโหมด S เมื่อไหร่ปั๊บนะครับหน้าที่ของผู้ถ่ายก็คือการเซต Shutter Speed นะครับการที่จะให้น้ำตกฟุ้งเบลอสปีดชัตเตอร์จะต้องช้าเพราะฉะนั้นพอเราเปลี่ยนเป็นโหมด S ปั๊บผมก็จะหมุนสังเกตที่เบอร์โหมดนี้ตัวนี้นะครับตอนนี้มันเป็น1/250เราก็จะเลื่อนมาเป็นอีกทีเลื่อนมาเป็นสปีดที่ช้าๆนะครับทีนี้ช้าขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของน้ำตกนะครับอย่างเช่นถ้าเราเจอน้ำตกที่ใหญ่นะครับแล้วน้ำเยอะมากเราอาจจะเปิดแค่1/30 1/15เนี่ยเพียงพอละนะครับอยู่ที่ประมาณ1/30 1/25 1/15หรือ1/10เนี่ยเพียงพอแล้วเหลือเฟือแล้วน้ำตกก็ดูฟุ้งเบลอแล้วแต่ตรงกันข้ามถ้าเราไปเจอน้ำตกที่น้ำค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็น้ำตกค่อนข้างสายเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่โตอะไรเงี้ยก็จำเป็นที่เราต้องใช้ชัตเตอร์สปีดที่ช้าลงไปอีกเพื่อช่วยให้น้ำตกมันฟุ้งเบลอหรือมีเวลาเปิดชัตเตอร์สปีดให้นานๆเพื่อให้น้ำมันลากเส้นให้มากขึ้นเพื่อให้น้ำตกสวยงามขึ้นนะครับอย่างเช่นเนี่ยเราอาจจะหมุนไปจนถึงประมาณ1/5นะครับหรือบางน้ำตกเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ถึง1/2 วินาทีด้วยกันนะครับส่วนตัวรูรับแสงก็ปล่อยให้กล้องมันจัดการนะครับทีนี้มันก็จะเกิดกรณีที่ว่าบ่อยครั้งที่เนื่องจากว่าสายน้ำตกเนี่ยเป็นสายที่เป็นน้ำขาวใช่ไหมทีน้ำขาวเนี่ยบางครั้งกล้องมันอาจจะดีเทคว่าแสงมันอาจจะโอเวอร์หรืออันเดอร์ไปก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราถ่ายภาพรูปแรกแล้วเนี่ยครับรูปมันอาจจะออกสว่างไปนะครับหรือมืดไปนะครับในเคสสว่างไปหรือมืดไปเราก็จะแก้โดยการใช้ระบบชดเชยแสงนะครับระบบชดเชยแสงอย่างกล้องตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นสัญลักษณ์บวกลบนะครับกดปุ่มบวกลบนะครับพอเรากดปุ่มบวกลบนะครับแล้วก็มาดูที่จอจะเห็นว่ามีสเกลนะครับบวกลบอยู่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเลื่อนค่านะครับอย่างถ้าเป็นบวกก็แปลว่าเราต้องการให้ภาพเนี่ยสว่างขึ้นแต่ถ้าเราต้องการลบก็แปลว่าเราต้องการให้ภาพมืดลงนะครับแล้วก็ไปหมุนไปทางลบก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของกล้องแล้วก็ลักษณะปัจจัยแสงณขณะนั้นด้วยนะครับทีนี้พอเราได้การเซตค่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาเราตั้งกล้องนะครับขาตั้งกล้องจะต้องตั้งในที่ที่มั่นคงนะครับมั่นคงถาวรเสร็จแล้วก็เวลาถ้ามีสายลั่นชัตเตอร์ก็อาจจะต้องใช้สายลั่นชัตเตอร์ถ้าไม่มีเราใช้มือกดแล้วก็อย่ากดด้วยความนุ่มนวลเพื่อไม่ให้กล้องมันขยับนะครับเพราะจังหวะที่เปิดสปีดช้าเนี่ยกล้องขยับนิดเดียวภาพก็สั่นไหวนะครับภาพก็จะไม่คมชัดนะกดด้วยความนุ่มนวลหรืออาจจะใช้รีโมทซึ่งกล้องหลายๆรุ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้เราสามารถมีแอปพลิเคชันรีโมทผ่านสมาร์ทโฟนอยู่แล้วก็กดผ่านสมาร์ทโฟนได้หรือถ้าเรากลัวว่ามือเรากดแล้วมันสั่นไหวก็อาจจะใช้เซลล์ไทม์เมอร์เข้ามาช่วยนะครับหน่วงเวลานะครับกดปั๊บแล้วถอยหลังหน่วงเวลา2 วินาที10 วินาทีเสร็จแล้วมันก็ค่อยๆลั่นชัตเตอร์นะครับพอชัตเตอร์เปิดสักถึงเวลาที่เรากำหนดปั๊บมันก็ปิดนะครับก็จะได้ภาพที่สวยงาม
สิ่งหนึ่งที่เราถ่ายภาพน้ำตกเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องระวังก็คือว่าเรื่องของน้ำเนื่องจากว่ากล้องเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างกลัวน้ำอยู่แล้ว เพราะมันมีจุดละเอียดอ่อนแล้วก็จุดคอนแทคหลายจุดที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับหรือรวมทั้งเลนส์เนี่ยถ้าโดนน้ำนานๆก็อาจจะมีมีอะไรอย่างนี้ขึ้นได้นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ควรกลัวจนไม่กล้าที่จะถ่ายภาพน้ำตกเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องเข้าไปใกล้น้ำตกแต่ให้ระวังนะครับถ้าเราเห็นว่ามันมีละอองน้ำกระเซ็นก็อาจจะจำเป็นจะต้องหาอะไรมาบังนะครับเช่นล่มหรือว่าวัตถุที่กันน้ำได้เช่นพวกถุงพลาสติกอะไรเงี้ยบังนะครับเมื่อเราถ่ายภาพเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กลับถึงบ้านหรือกลับถึงที่พักนะครับก็ต้องหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีความชื้นหลงเหลืออยู่ไหมถ้ามีก็ควรจะหาผ้านะครับแห้งๆหรือถ้าเราเห็นว่ามันมีสิ่งสกปรกอยู่ด้วยอาจจะเป็นผ้าที่เราชุบน้ำก็ได้แต่ว่าต้องบีบให้แห้งมาสุดๆเลยนะครับแล้วก็เช็ดพอเช็ดเสร็จปั๊บนะครับปล่อยให้กล้องเนี่ยนะครับวางไว้ในพื้นที่โล่งนะครับเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้เพื่อให้ความชื้นระเหยให้หมดนะพอระเหยหมดปั๊บเก็บเรียบร้อยเข้าในกระเป๋าหรือในตู้ก็แล้วแต่เราก็อาจจะต้องเอาสารกันชื้นเนี่ยนะฮะเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วก็ในตู้ด้วยเพื่อดูดความชื้นทั้งหมดที่ออกมา